นี้เราก็อยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะคะที่เรามีจุดมุ่งหมายนะครับมาดูกันว่าเฮ้ยมันจะสวยขนาดไหนนะคะไปกันเลยจ้าค่ะก็เข้ามาถึงแล้วนะคะกับแกรนด์แคนยอนชลบุรีค่ะเดินทางจากกรุงเทพนะคะก็ประมาณ1ชั่วโมงกับ30นาทีนะคะแกรนด์แคนยอนชลบุรีจะตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยกระปินะคะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะสามารถเปิด GPS มาได้ง่ายๆเลยนะคะขับรถไปยังแยกคีรีตรงไปข้ามทางรถไฟนะคะเลี้ยวซ้ายซอยคีรี8นะคะมีค่าบริการ20 บาทค่ะไปดูใกล้ๆกันจุดที่ให้ถ่ายรูปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับเหมืองเก่าอะนะคะตรงนี้ติดกับทางรถไฟด้วยอ่ะดูเป็นไงบ้างคะสวยไหมคะว่างๆก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาได้เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะก็ใกล้กรุงเทพมาได้ง่ายๆเลยมาเที่ยวกันบรรยากาศวันนี้ก็คือโชคดีมากที่แบบแดดไม่ค่อยแรงแต่ถ้าใครกลัวหน้าดำนะครับทากันแดดมาดีๆนะครับคือวันนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วออกมาจากกรุงเทพนี่คือแบบว่าฝนตกหนักมากตลอดทั้งทางนะครับพวกมึงนะฮะไปดูจุดเช็คอินที่ใครมาเราต้องถ่ายรูปกันตามมาเลยค่ะจุดเช็คอินนะคะตรงนี้นะคะไม่ใช่ต้องเข้าไปทางนู้นค่ะพวกมึงตามมาค่ะคือมันก็นะคนก็เยอะอยู่ไม่ต้องกลัวว่าแบบมาแล้วจะเหงาอะไรเงี้ยนะเสาแรกแยมนะคะกับการถ่ายรูปพอร์เทรตก็จะสวยอีกแบบอยากถ่ายให้ดูเด็กต้องทำแบบนี้นี่ค่ะเราก็มาถึงแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้วกับการขับรถมาจากกรุงเทพนะฮะประมาณชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงนะฮะดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนอกจากตรงเขาเรียกว่าแกรนด์แคนยอนชลบุรีแล้วเนี่ยเป็นขนาบข้างก็จะเป็นรางรถไฟนะฮะเมื่อกี้มีรถไฟมาด้วยถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปต้องมาที่นี่เลยนะฮะบรรยากาศแบบธรรมชาติหรือว่าจะเป็นฟิลแบบรางรถไฟเก๋ๆจัดไปค่ะมาดูกันว่ากิจกรรมชวนชาเลนจ์ของเราในครั้งนี้นะฮะการมาเที่ยวทริปแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะฮะต้องถ่ายรูปยังไงให้คนจำได้ไปดูกันค่ะ
หลังจากที่เราเที่ยวมาเหนื่อยๆนะคะก็ได้เวลาของกองทัพที่ต้องเดินด้วยท้องแล้วนะคะมาทะเลทั้งทีต้องทานอาหารทะเลค่ะวันนี้เรามาที่ร้านซีซอลนะคะริมทะเลบางแสนนะคะร้านซีฟู้ดสไตล์ฟิวชั่นนะคะร้านอาหารสุดหรูดีไซน์เก๋ในโครงการคาสลูน่าพาราดิโซคอนโดนะคะริมทะเลบางแสนเลยนะคะบนถนนสุขุมวิทนะคะเส้นบางแสนบางพระนะคะร้านแบ่งออกเป็น2โซนเนาะก็คือโซนอินดอร์แล้วก็โซนเอาท์ดอร์โซนเอาท์ดอร์ก็จะมีทางเดินที่ยื่นออกไปในทะเลนะคะบนชายหาดบางแสนซึ่งนี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศแบบสุดพิเศษนะคะเราสามารถที่จะทานอาหารให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็สามารถเดินมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะแล้วบอกได้เลยว่าคนไม่เยอะเลยนะคะพร้อมกับเสียงเพลงไพเราะบรรเลงนะคะกล่อมเวลาที่คุณทานข้าวอยู่บนชายหาดแบบนี้นะคะดื่มด่ำทีเดียวเชียวนะคะต้องมาให้ได้อย่าพลาดซีซอลบางพระริมทะเลบางแสนค่ะค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านซีซอลนะคะเป็นบรรยากาศที่ร้านอาหารที่เรามาทานข้าวเนาะเอาจริงๆก็คือต้องขอบคุณอาใหญ่มากๆเลยนะคะที่พาเราเดินทางมาเที่ยวในวันนี้เนาะแล้วก็บอกว่าทำให้เราได้ทานอาหารแบบซีฟู้ดอร่อยๆนะมื้อนี้พิเศษจริงๆค่ะดูสิฮะทำมาให้แบบเห็นชัดเลยที่ชลบุรีนะคะเออ สำหรับทริปวันนี้นะคะเราก็ไปเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีเนาะจากกรุงเทพเดินทางมาคือชิวๆเราไม่ได้บอกว่าซีเรียสเนาะในเรื่องของเวลานะคะแล้วก็มาปิดท้ายที่นี่ค่ะซีซอลนะคะเป็นร้านอาหารซึ่งเราสามารถที่จะทานอาหารเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะมาเดินเล่นที่ชายทะเลได้นะคะก็จะมีทางเดินออกมานะก็ทริปเที่ยววันนี้นะคะทริปสุดท้ายของวันนี้ก็คือจริงๆก็มีแค่ทริปเดียวเนาะเที่ยว2ที่นะฮะไม่ใช่เที่ยว2ที่สิเที่ยว1ที่กินข้าวแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกส่งท้ายด้วยพระอาทิตย์ตกดินวันนี้นะคะตกทะเลค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะคะแล้วมาเจอกับต้องปั๊มชีวิตใหม่สาระดีๆเนื้อหาดีๆรีวิวดีๆรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพร้อมมอบให้คุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย